เต่าไซส์สวยๆเลยใครเล่นหอยดูท้องเลยสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับผู้ชายมองทุ่นครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่หมายคลองท่าสารอีกเช่นเคยครับผมหมายเดิมกับคลิปที่แล้วครับผม ติดใจปลานิลใหญ่ เผื่อฟลุกได้อีกครับวันนี้ฮะตอนนี้ก็10:30แล้วครับมาสายครับวันนี้ตื่นสายเพราะว่าเมื่อวานติดงานดึกฮะตอนนี้ก็จัดของเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับผมวันนี้เราจะเริ่มตกในระยะ27ครับผมตกเป็นไม้ตายครับสายเมน8 ปอนด์สายหน้า6 ปอนด์เหมือนเดิมครับตัวขอเบอร์ 1เหยื่อก็สุมหัวตัวเดิมครับผมก็มาลุ้นกันนะว่าวันนี้เราจะยังประสบความสำเร็จไหมนะครับกับหมายนี้ที่เคยมาแล้วทริปที่แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยฮะได้ปลานิลไป2 ตัวแล้วก็ปลาหมอตะกับเยอะเลยแต่วันนี้ออกสายไม่รู้จะเป็นยังไงครับโอเคฮะเสียเวลาเลยสายละมาลุ้นไปพร้อมกันเลยครับผมวันนี้เราจะบันเทิงหรือเปล่า โอเคครับไปลุยกันครับปลากระมังยึกยักนี่ฮะปลากระมังไซส์สวยๆเลย1 ตัวมาแล้วประเดิมดีละทีนี้ถอนครับถอนครับโอ้โหปลากระมังไซส์สวยๆเลย1 ตัวปลากระมังคันอ่อนๆวัดมันๆ ถอนครับโอ้โหตัวเล็กๆแต่ดึงเล่นสนุกเว้ยคันนี้ คันอ่อนๆเล่นสนุกเลยเอ้าหลุด หลุดไปแล้วครับ ปลาสร้อยนกเขาสวยๆเลยลงปุ๊บกินเลยตัวนี้
ยังไม่ทันตั้งทุ่นเลยซูมยังไม่ทันซูมหาทุ่นเลยกินแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้ตัวนี้ตัวสวยกระมังต้องตักกระมังตัวนี้ตัวสวยต้องตักครับบันเทิงบันเทิง คันนี้เล่นสนุกนะคันเล็กๆอ่อนๆเลยเล่นสนุกมากตัวเล็กๆนี่วิ่งวุดเลย สนุกนี่ครับกระมังสวยๆเลยหนึ่งตัวอ้วนๆเลยตัวนี้ไหลจมลงไปครับไหลจมลงไปเลยตัวนี้โอ้โหตะโกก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 ไหลจมลงไปเลยตะโกกนี่ครับปลาตะโกกสวยๆหนึ่งตัวถอนครับถอนขึ้นมาเลยครับถอนครับโอ้กระมังถอนสวยๆเลยกระมังถอนเลยครับ ถอนเลยครับกระมังปลากระมังหนึ่งตัวสวยๆเลยไหลลงปลากระมังค่อยๆไหลลงครับทุ่นค่อยๆไหลปื๊ดลงไป เป็นปลากระมังครับสวยๆถอนครับตัวนี้ถอนครับกระมังเนี่ยปลากระมังสวยๆถอนสวยๆเลยถอนกึกปลาตะเพียนครับถอนปลาตะเพียนครับถอนปลาตะเพียนสวยๆหนึ่งตัว
กระมังอีกหนึ่งตัวสวยๆครับบอกมีใกล้กว่า อ๋อ ถ้าเข้าทางนี้มันช้ากว่าประมาณ5 กิโล อ๋อครับเดี๋ยวนะก็จะหมดแล้วเนี่ย ครับ อันนี้ใช้27อะครับ ครับผมครับตะเพียนทองหนึ่งตัวสวยๆอะไรนะฮะ ดีนะผมมีติดมาด้วยครับ พันเนี้ย ครับ สั่งผมจะสั่งผมจะสั่ง24อ๋อ380ครับมาแล้วครับอ๋อปลาอะไรเนี่ยอ๋อปลาสร้อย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 สร้อยนกเขาครับสวยๆรอนานมากตัวนี้รอจนแทบลืมณเวลานี้ก็เที่ยงวันแล้วครับยังไม่เจอตัวใหญ่เจอแต่ตัวเล็กๆปลากำมังปลาสร้อยฮะสนุกครับก็ยังถือว่าได้วัดอยู่ตอนนี้ก็มีคุณนาคินี่ครับมีคุณนาคิครับนี่ฮะ ผมสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีตามมาสมทบครับ ก็คุณนาคิก็ตามมาสมทบมานั่งเป็นเพื่อนไม่เหงา ก็เดี๋ยวมาลุ้นภาคบ่ายกันต่อฮะว่าเราจะเจอตัวใหญ่ๆไหมนะฮะน้ำก็แรงเหมือนเดิมครับยัง10 นาทีละโอเคไปลุ้นกันต่อเลยนี่ครับมาตอนปิดกล้องครับตัวนี้เป็นเต่าไซส์สวยๆเลยไซส์เบลอเบล่าเลยตัวนี้มาปิดกล้องชาร์จแบตแล้วเข้ามากินครับเนาะใครเล่นหวยดูท้องเลยไซส์ใหญ่ๆเลยเข้าปากเต็มๆโอเคขอปลดปล่อยก่อนนะฮะปลดเรียบร้อยสวยๆเดี๋ยวปล่อยเลยฮะตัวนี้เต่าไซส์เบลอเลยงามไปเลยลงน้ำไปเลยไหลจมครับโอ้กำลังไซส์สวยตัวนี้กำลังไซส์สวยเลยนี่ครับกำลังไซส์สวยๆเลย1 ตัวงามไหลจมลงไปครับตัวนี้ปลาตะเพียนปลากระมังไซส์สวยๆเลยไหลวืบลงไปสวยนี่ครับปลากระมังสวยๆ1 ตัวมาแล้วกินตึกแล้วก็ไหลจมลงไปเลยครับนี่ครับปลากระมังน้อย1 ตัวตึก
ไหลจมลงไปเลยครับตัวนี้ไหลจมลงไปอ๋อใส่นกเขาสวยๆเลยนี่ใส่นกเขาสวยๆเลยไหลจมลงไปพรวดลงไปเลยถอนครับตัวนี้ถอนแบบยึกถอนยึกปลากระมังสวยๆอีกหนึ่งตัวยึกไหลจมลงไปเลยตัวนี้โอ้โหไหลจมลงไปเลยตัวนี้สร้อยนกเขาครับสวยๆเลยไหลจมลงไปเลยตัวนี้ลงปุ๊บไหลฟุบลงไปเลยไหลลงไปตอกพรวดลงไปเลยครับโอ้โหสวยๆเลยกำลังพรวดลงไปเลยโอ้ยไหลลงไปครับไหลลงไปเอ้าโอ้โหปลาขยงตัวเบลเลอร์เลยครับปลาขยงเอ้ยสังขวาดปะเนี่ยปลาอะไรอ่ะสังขยงหรือสังขวาดใครรู้บอกผมด้วยนะฮะตัวสุดท้ายพอดีปิดท้าย น่าเป็นสังขวาดไหมหรือขยงสวยๆเลยครับตัวนี้ตัวปิดท้ายเลยโอเคครับตอนนี้ก็เวลา5:30แล้วฮะได้เวลาที่จะเก็บของกลับบ้านกันแล้วครับผมวันนี้ก็อยู่เย็นหน่อยเพราะว่าช่วงตอนกลางวันโทรศัพท์มีปัญหาครับชาร์จไฟไม่เข้า3 ชั่วโมงเข้า 10% ก็เลยแย่เลยไม่ได้ถ่ายอาการทุ่นให้นานาได้ดูฮะแต่ก็ได้ปลามาเยอะพอสมควรก็เลยตัดสินใจนั่งเย็นหน่อยเผื่อจะได้อาการทุ่นเพิ่มขึ้นมานานาได้ดูหลายๆช็อตหน่อยครับผมก็ตอนนี้ก็5:30แล้วก็สมควรแก่เวลาฮะพอครับเดี๋ยวเรามาดูปลาที่ได้กันวันนี้ฮะว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนครับนี่ครับนี่คือปลาที่ได้ทั้งหมดวันนี้ได้เยอะพอสมควรเลยไซส์สวยๆหลายตัวเหมือนกันก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเหมือนเดิมครับผมเหมือนเดิมครับเราก็จะคัดเอาตัวใหญ่ๆกลับไปกินครับผมส่วนตัวเล็กๆเราก็จะปล่อยกลับไปเหมือนเดิมครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับผมนาท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับก็ทริปหน้าเราจะไปมองทุ่นกันที่ไหนก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนึงสำหรับทริปนี้ก็คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ทริปหน้ากับผู้ชายมองทุ่นสวัสดีครับ